เพิ่งไปทำงานแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมานะเนี่ยมาไหว้พระที่นครปฐมอ๋อเลยวันนี้เลยเสร็จแล้วเลยมาเลยอ๋อขอบคุณต่อไปเป็นอะไรไปสปากันทีแรกว่าจะมาวันศุกร์จังหวะพอดีเลย60 บาทไข่แดงไปแล้วเป็น70 บาทเนาะต่อไปยำซีฟู้ดอะไรรวมมิตรยำรวมมิตรนะนะครับน้ำตาลมันแกงพี่ทำไมขาดอย่างนั้นนะขาดแล้วมันเปื่อยหรือรับน้ำหนักพี่ไม่ได้โอ้โหจกขาออกมาโอ้โหแล้วเขาเรียกขาแล้วฮะโต๊ะสนุกค่ะเปล่าไม่รู้ว่าท่อนลุงปากเนาะตัวใหญ่ที่ตัวเล็กตัวไม่ออกเรียกเลยลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะค้ามาเรื่อยๆรถถอยคันนะฮะลงไปด้านหลังก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่ได้ห่วงแต่มันร้อนด้านหลังนู้นนะได้แล้วต่อไปเป็นอะไรแซลมอนกุ้งใส่ปลาร้าไหม140 บาทนี่อันนี้เขาใส่ปลาร้าไหมเกสแซลมอนกุ้งใส่ปลาร้าไหมไปเลยตลาดเริ่มเก็บแล้วเหรอครับใช่ตลาดเริ่มอันนี้แล้วเราขายแค่2-3 ชั่วโมงเต็มที่พี่ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวทุกท่านดูเป็นทอนขอบคุณค่ะไปเลยช้าหน่อยไปเลยด่วนพอดีเลยครับถอยเลยน้องเขาเก็บของพี่เราแค่ไม้หมดตัวนึงอ๋อเก็บของอ่ะใช่ไข่ไก่อบเก็บไปแล้วอันนี้ยำกุ้งแซลมอนค่ะนี่นะครับบอกเลยมาร้านนี้ทั้งสนุกไปทางนู้นเหมือนเลยทั้งอร่อยเหมือนอยู่ทั้งเหนือเลยนะหมอกลงตำเลยทั้งได้รุ้นด้วยนะครับเอาพี่เดียวครับอะไรดีครับปูปลาร้าเป็ดไอ้ตำหมูยอใส่หมูยอด้วยอ๋อตำปูปลาร้าหมูยอเผ็ดเอาเผ็ดเปรี้ยวน้ำมะพร้าวครบหน่อยเขาไม่ใส่พริกเลยแป๊บเดียว2 ถุงปูปลาร้าครบใช่ไหมนะยำจะเก็บยังมีอยู่ครับเอาอะไรดีครับเอาวันนี้มีจับทองด้วยนะครับทุก100 บาทเอายำอะไรนะหมูยอไข่เค็มก็ได้ค่ะยำหมูยอไข่แดงนะคะใส่ปลาร้าไหมคะปลาร้าก็ได้ค่ะเผ็ดเอาเผ็ดกลางๆนะจ๊ะกดยำหมูยอไข่แดงปลาร้าเดี๋ยวนุ่มมาเอานะจ๊ะได้เขาน่าจะไปเติมมาน้ำมะนาวให้ไอ้หน่อยได้กี่คิวเนี่ยทำไมยิ่งลงยิ่ง
ไม่ได้ขวางหน้าร้าน ไป ปะเนี่ย ยิ่งมองยิ่งบินเยอะจัง นั่งได้ครับเนี่ยเห็นไหมซื้อส้มตำมาไหมมีพี่ก็นั่งเห็นไหมข้าวเข้าไปนะผมบอกแล้วนะผมขายดีซื้อไม่ดีลูกค้านั่งแล้วใช่ใช่ดีกว่าตังค์ไปซื้อหอยมาใส่หูอีกดูดิเอาไว้ล้างมือก่อนกี่จมูกไปทำมานะ46,000น่าจมูกไปทำส้มตำมาได้เท่านั้นแหละนะไปทำมา2 รอบมาครั้งละ23,000ครับจะรอแล้ว อันนี้วัตถุดิบต่อไปเป็นอะไรเนี่ยยำมะม่วงปลากรอบหอยแครงไข่แดงหนึ่งปลาร้าร ถ อันนี้สองอย่างหรือว่าอย่างเดียวเอ๊ะ เพ่ถ้าคนที่ชนเขา เนี่ยยำมะม่วงปลากรอบเนี่ยของน้องปะ ไม่ถ้าเขาชนพี่เขาเป็นรถแล้วพี่ไม่ได้เลย ยำหอยแครงพวกปลากรอบปลาร้า ตักไม่เยอะนี่หอยอ่ะน้องมีอะไร สั่งไว้ยำไวๆเอาหมึกกับกุ้งแล้วก็อันนี้1 ลูก กินแล้วครับกินแล้วเมื่อกี้ชุดนี้แหละกินแล้ว ไปกูมาไปเมื่อวานไปก่อนแล้ว ใครเป็นคนจับเนี่ย ยำไวๆค่ะเอาหมึกให้ใครจับดีอ่ะให้ใครจับดีอันนี้1 ลูก พี่รีบกลับไหมเนี่ยรีบกลับไหม ก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็ตีรถกลับ ใช่ไหมหนูก็อยากจะไลฟ์เลยนะเนี่ยพี่ ไม่เป็นไร วันนี้มีคนช่วยขับรถ อ๋อ คือรถอะไรครับ ระวังรถถอยนะจ๊ะระวังรถนะคะ อันนี้ไม่ได้ถอยครับ อันนี้เดินหน้า เอาเหรอคะ นี่2 ถุงได้ไหมครับ เรือต่อไปเป็นอะไร ยำมาม่าหมึกกุ้ง โอเค ไก่1 ใบ ออกได้ไหมเอ่ย เข้ามาอีกหน่อยไหมครับ วัตถุดิบเริ่มหมดทีละอย่างแล้วนะครับ มีเติมไหมครับ ไม่เติมแล้วเนาะ อันเนี้ยเติมมา2-3 รอบแล้ว อ๋อ ตั้งแต่ตอนกลางวันเนี่ย หมดแล้ว ใช่หอยนางรมไหมอ่ะหอยนางรมไม่มีจ้าหอยนางรมจะมีเป็นบางวันเนาะ หอยนางรมไม่มีจ้ามีแต่หอยเชลล์อ่ะอยู่ที่หูนะ2 ตัว ยังได้อีก2 ตัว ไม่ค้าได้อีก2 ตัวแต่หอยพี่ใหญ่น้องไหวไหมหอยพี่ใหญ่น้องไหวไหม เจอแล้วเนี่ย3 หมูยำครับ 80 บาท แม่ค้าต้มตามส่งแชร์ด้วยจ้าเท้าแชร์เมื่อกี้ พี่คะนี้กองปลากุ้งดองซอสค่ะตัวนี้ขายเป็นยำใช่ไหม80 บาทค่ะใช่ใช่เอาเป็นยำมาด้วยก็ได้ปลาร้าพี่เอาน้ำให้พี่เขาหน่ เจ๊ อย ถ้าใครไม่มาขาย พี่เอาอะไรอ่ะ ใจ พี่ แย่เลยนะ เอาปลาร้าดื่มน้ำ ถ้าใครไม่มาขายนี่เสียใจแย่ เอาน้ำอะไรดีพี่ไม่ดื่มน้ำอัดลมใช่ไหม น้ำอะไรก็ได้ครับ พี่นุ้ยพี่โตบอกพี่นุ้ยเอาน้ำลำไยมาหน่อย แก้วใหญ่ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาหน่อยละ บาทจ้า แต่พวกนี้เฟิร์นก็กระโดดหยงเลยดิได้ดูโฆษณาไอ้สิงห์ป่ะนี่เนี่ยครับ ปูปลาร้าเผ็ดหมูยอของพี่เผ็ดนะคะ เผ็ด
เผ็ดไหมพี่เผ็ดตายไม่เอาเรื่องใช่เปล่า ครับนั่นน่ะจ้องจะแถมแต่พริกเผ็ดไหมเจ้าเผ็ดไหมเจ้าทำไมไม่ถามมากุ้งกับหมึกเยอะไหมเจ้าไม่ถามหรอกพี่ร้านนี้จริงแถมอย่างเดียวแถมพริกอะนะครับเจ้านี้ เดี๋ยวเจอ จะเคลียร์อะไรกันก็ร้อยผมกลับก่อน เดี๋ยวโดนลูกหลง ใช่พี่ว่ายิ้มไม่ออกนี่เมื่อคืนโดนเมื่อวานโดนหวยกินเทียบเลยโอ้ พี่ถูกปะพี่ถูกหวยปะพี่ถูกไหม ถูกกินจ้ะ เหมือนกัน เมื่อวานก่อนเล่นไพ่กับเสียไหมครับต้มตำอ่ะเสียทุกงวดทีตัวเองได้นั่นเลิกเลยพี่แต่ตัวเองเสียนี่ดึงเวลาเหมือนต้นเวลาบาดเจ็บอะ นี่ถ้าตลกคาเฟ่เขาไม่เจ๊งเนี่ยพ่อค้าไก่ย่างนี่ต้องไปเล่นตลกคาเฟ่แทนแล้วนะ มุกเปิดพี่มุกไม่ค่อยลื่นหรอก ใช่ดิสู้มุกหัวพี่ไม่ได้ดิ 50 บาทค่ะ50 บาทครับพี่410 บาทใช่ไหมเท่าไหร่อันนี้เอาหนังยางไปใช่ไหมครับอันนี้นี่410ค่าของ ผมว่าไอ้ขาโต้ได้ออกไปก่อนก็ได้บ้างขวา จะไลฟ์สดอยู่50 บาท เก่งดิ อันนี้ยำหมูยอไข่แดง ครับ วันนี้ก็ให้ชมกันยาวๆเลยนะครับ จนกว่าจะถึงไลฟ์สด ดูกันว่าใครจะได้ทองวันนี้ แจกจริงครับ แจกจริงค่ะไม่ได้โม้จับจริงแจกจริงค่ะ จ้าจับจริงแจกจริงจ้าเดือนแรกหัวได้จ้า พี่คิดอัดกุศลแล้วมาต่อไปยำกุ้งสดปลาร้านะคะเอาเผ็ดๆด้วยพี่พุทธกุ้งจะหมดแล้วนะคะ ไอ้น้องๆรถตรงนั้นจอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวดับครับผม 140 บาทค่ะเขียนชื่อเบอร์โทรนะเด็กสิบลุ้นทองเดี๋ยวจะจับทองแล้วจ้า เดี๋ยวต้องมาอีกครั้ง เขียนชื่อเบอร์โทรไว้กลับไปบ้านลุ้นเลยครับ ลุ้นโทรศัพท์ดังอย่างเดียว มีกฎกติกานะ3 สายถ้าไม่รับครูสละสิทธิ์จับ โทรศัพท์อย่าวางจากห่างจากตัวเด็ดขาดเลย 3 ตึ๊ดนะ3 สายนะ3 สายตัดสายถึง3 ครั้งนะ สายที่ 4 เดี๋ยวผมเอาแทน นี่นะครับส้มตำแจกทองมีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียวครับหัวหิน เช็ดไอ้หัวทองแม่เก็บไปเย็นแล้วตำข้าวโพดใช่ไหมไม่เก็บเอาปานกลางได้เนาะมีกุ้งสดอยู่นะปูม้าหมดแล้วเลยไม่กุ้งสดนะกุ้งสดข้าวโพดกุ้งสดไม่ใส่พริก นี่เดี๋ยวเขาดูอันนี้กันค่ะ ปุ๊กเก็บกระดูก40คนจ้าดีกว่าไหมสิจ๊ะ เก็บไปนี่ยังไงเหรอของเด็กนะก้นโคกได้ไหมคะก้นโคกได้ไหมคะก้นโคกเดี๋ยวล้างให้ตำไทยก็ได้ครับจ้าจ้าไปถามพี่นี่ดิไปถามพี่
ก็มาอยู่กินใส่นี่ด้วยนะ นี่นะครับ เป็นร้านไก่ย่างคู่อริกับร้านสาวสดิ้งมาตลาดต้องมาดูคู่นี้นะครับ หมดแล้วครับเดินแค่นี้ส่ง สุดยอดฮะอื้อหือเอามาขายอะไม่ได้เอามาโชว์ แม่ค้าหอยใหญ่กุ้งสดแซลมอนไข่ลูกนึงนะคะกุ้งสดแซลมอนไข่ลูกไปจ้ะเดี๋ยวเขียนชื่อเบอร์โทรเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจับแล้ว คนไปบ้านนะไก่ย่างแล้วจะปิดฟาร์มแล้วนะจ๊ะอันน้ำหนังนะหนูไม่ใช่เนื้อนะบอกก่อนนะ ไอตอนนี้เท่าไหร่ต้องซื้อแล้ว นาทีต้มแรกจะน้องเอาไก่แรกกับเด็กเลยนะ หนูเอาตำป่าแมงซอนแล้วเอากุ้งสดหรือเป็นตัวนี้ ไก่แรกเด็กจ้ะ วันนี้ได้ชมตำป่าอเมซอนแล้วนะครับ ต้องเอาผสมแล้วเนาะเอาตอนผสมแล้วหมดแล้วไม่มันต้องสั่งนะของหมื่นเท่าไหร่คะ110 บาทค่ะแล้วเขียนชื่อเบอร์โทรด้วยนะฝ่ายนะครับต้มตามนั่นขนตาหรืออะไรนะจ๊ะทีแรกนึกว่าที่ปั่นน้ำฝนอย่าง3 อย่าง3 อย่างไม่เอาแค่มองน้ำ3 อย่างนะขอโทษนะน้องคิวยาวเลยน้องไปที่ร้านนู้นดีกว่าครับร้านนู้นก็ขายดีแม่ค้าใหม่สวยจ้าครับผมร้านนู้นนั่งได้มีเก้าอี้ให้นั่งครับผม เพราะว่าจะซื้อไก่ร้านนู้นดีกว่ามั้งนะ โอ้ยปลา ของน้องใช่ไหมเผ็ดไหมคะ ยาวเลยใช่ไหมอิ๋ว ใช่ เดี๋ยวเอาที่กินให้ใครก่อนดีกว่า ผมก็นึกชื่อแม่ค้าตั้งนานแม่ค้าชื่ออิ๋วนะครับ ไปไล่ร้านจัดเบอร์ เอาไม่ใส่ไม่เผ็ดนะคะแล้วก็เอายำกุ้งสด อุ้งแกจะกลับยังอ่ะ จับปลาร้ายัง เดี๋ยวถ้าด้านของแกเดี๋ยวฉันชะงักไปก่อนฉันจะไลฟ์สดก่อนจับทองก่อนเอาเบอร์โทร ไม่เผ็ดไม่ร้า อันนี้แกเอากลับบ้านใช่เปล่าย ำกุ้งสดปลาได้เผ็ดได้ แกเอากลับบ้านใช่เปล่า น้ำมันเนี่ย ไม่นานครับ อ๋อคืออะไรวะ รู้สึก เอ พอ อ ไหม แก เนี่ย กินนี่กินนี่ รู้สึกพอไหมเนี่ย กุ้งสดของใครหมดแล้วใครเอากุ้ง สั่งได้เลยครับ ไม่ต้องกินหอยกับอันนี้ไป หมูหอยเพื่อไข่หอยค่ะ เอาอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ทาง อ๋อ ทางแฟนเขาจดไว้อะจะได้เร็วหน่อย อามาส่งสดเลยโอเค ยำกุ้งสดร้านได้เผ็ดได้ มีตัว1 2 3 ไข่เผ็ดได้ 3 9ตอนนั้น แม่ค้านานไหมลูกค้าถามนานไหม อีก2 คิว 2 คิวเองเห็นไหม เอาตำปูม้า แซงได้นะ ปูม้าหมดแล้วค่ะ ปูม้าหมด โอ้โหปูม้า6 ตัวก็บอกขายดีปูม้าซื้อมาแล้ว10 โลนี่มีคำว่าหมด เอาเดี๋ยวพ่อค้าไก่ย่างเดี๋ยวผมซื้อตูมาให้ เออ เอา เออ มา ใจพี่ ก็เหมือนไก่อะไก่เอามา2 ตัวเหมือนกันนะ พ่อ กลัวต้อง แซ แก่ ว เก่าเลย แซวเขาเยอะ โดนเขาแซวกลับสตันเลย กลัวตั้งแต่นัดเก่านัดใหม่ยังไม่เลิกกลัวสักทีนะไม่ได้เลย ป่าอเมซอนแม่ขนมจีน ทำอะไรมีอะไรกินอะไร ใช่ใช่ มาตำทะเลอ่ะหรือว่าทะเลหมด กุ้งมีใช่ได้แต่เพียงแต่ขาดปูม้าเอาไหมคะ เอาก็เอา ตำทะเลปลาร้าไหม เอาตำทะเลครกนึง ใส่ปลาร้าไหมคะ เอาใส่เข้าไป ตำทะเลรวมปลาร้าเอามะเขือเทศไหมไอ้ อ้าวทะเลที่ไหนมีปลาร้าด้วยนะ แหมพ่อค้าไก่ย่างน่าไปขายกระดูกหมูนะมึงพ่อค้าเอากระดูกไก่20 เก็บตังค์กุ้ง โคตรชีวิต
ล้างกุ้งเอาใส่ถ้วยหน่อยใส่น้ำล้างหน่อย ครับครับทางดูไป20ครับจัดไปครับผม 20 บาทหรือ20 บาท 20 บาทครับ โอเค 20 ไม้เหมือนหน้าหญิงทิ้งเลย เอาไว้นะ เอาสุกพร้อมกันเลยนะ เมียรอ ก็แบ่งให้เขาสักหน่อยดิแบ่งกันดิให้เขาสักนิดถ้าเช็ดมือตรงที่ยืนนะฮะ น้องเขาใส่เยี่ยมมาทำอะไรจ๊ะมาเอาที่พี่นี่น้องเขาขอตังค์มาเอาที่พี่นี่ น้องอยากมีรถมาเอาที่พี่นี่ น้องอยากมีบ้านมาเอาที่พี่ ถ้าน้องอยากมีลูกมาเอาที่พี่นี่ แหมไม่น่ารอดในทุกวันนี้นะ เอ้าถ้าเขาอยากได้ผมก็จะซื้อให้อะ โอ้เคยตามกันอยู่ค่ะ ต่อไป ราคาเลยพอนะ20 บาท ของน้องใช่ไหมเล็กกระถิ่นเอาไหมจ๊ะยำทะเลยำ 20 บาทไม่สำคัญบ้านพี่นะเขาบอกไปเขาดาวไม่มีดาวเลยหนูมีแต่ขวดกับโซดาน้ำแข็งไม่เหล้า เขาเรียกเขาขวด ดาวไม่มีสักดวง เฮ้ยเขาขวดเดี๋ยวมานะครับ โอ้ยยังหนุ่มยุบกินบ้างก็ได้มั้งไม่เป็นไรเรื่องน้ำหนักไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่ดูแม่ค้าต้มตำในปัญหาเขาแต่มีไหมน้ำหนักอ่ะนี่อยู่ในถ้ำ3 เดือนเนี่ยไม่มีอะไรกินน่ะแบบขุนน้ำน้ำนอนยังอยู่ได้เลย อ่ะดูแลผัวเองดีๆหน่อยนะสิได้ผัว ผมไม่เหรอผมไม่เหรอใช่เป็นแฟนกันนะ มีต้มหูเหรอ โอ้ย อะไรนะ นั่นต้มหูเหรอ ใช่ไหม โดนอีกแล้ว ทำไมยังโคตรเท่เลยต้มหู รู้ว่าอีก ใส่ทั้งทีก็ต้องใส่ให้เห็นสิ คนอะไรไม่ มันเป็นใบพัดหรือมันเป็นหอย อังฟังดิ หัวหลุดเลยพี่อิ๋วดูดิว่าพี่อิ๋วนี่เดียวหัวหลุดเดี๋ยวตกอังไอ้เชฟยางไปไหนวะ คนอะไรโรคจิตอัง หัวหลุด เอาหอยไปใส่หูดูดิ พูดหมดแล้วเดี๋ยวพี่ใส่หลายตัวให้นะน้องเก็บชื่อมาตัวเลยค่ะแล้วเนาะ อันนี้ถ่ายทอดสด ไม่สดครับ โอ้ขออุ้ม ลง YouTube ใช่ประกาศชื่อเขียนนี่ด้วย ดูตัวไม่เจ๋งนี่ดิ อันนี้เอาประกอบอยู่เลยหัวจ้า เดี๋ยวพี่เขาร้อนเขาอะไรตกเขาร้อนพี่อยู่ลบโอ้โหพัดลมนี่ตัวมันเล็กกว่าพี่ไปเลยนะเนี่ย พี่ก็ถือไปให้เขาดู ตายอันนี้ตะปาหัวรถพี่อิ๋วอิ๋วโอเคเก๊ตั้งเลยเก๊ไลฟ์สดแล้วพี่ฟังไงก็ละมังน้องอ่ะ โอ้ กันเอ๋ ขายไก่วันเป็นหมื่นหาก็มาไล่ตกไม่ได้ ยังหนูเหรอยังว่าพี่อิ๋วยังหมดหัวเลยเวรกรรมของ ใครดีบอกไหม อยู่ไม่ได้ตั้งทั้งวัน เนี่ยพอไหมลูกเนี้ย ไม่พอเอาหม้อ โอ้โห ของเราต้องตลาดแตกกับพี่อุ้มเราขอไลฟ์สดแป๊บนึงได้ป่าววะพี่เดี๋ยวพี่รีบกลับ ได้ค่ะถ้าไม่ได้มันก็ต้องได้อะนะ เออ ได้ อันนี้มานี่ไปด้วยนะอันนี้จะเป็นคู่หูดูโอเวลาไปแข่งไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะแต่งตัวแบบเลิศอลังการคู่กันอัน อ๋ นี้ อครับ อันนี้คือแกอยู่รอดปลอดภัยครบปีนี้นะไม่เป็นไรนะเพราะเราจะออกงานอยู่ ของอีเวนต์บ่อย เดี๋ยวที่ประตูก่อนที่นะ อาจจะแจกทองแล้วอาจจะลุ้นทองพี่ก็แค่เขียนให้เขา อลังมากเลยไม่พับดาวเลย ดูสิแล้วแกจะโกงลูกค้าฉัน ดึงดาวไม่ดี แม่ต้องโกงนี่ไงเดี๋ยวนะเขาจะรีบ ไอ้เจ๊ป้าดำเลย เขาอยู่ไกล ป้าดำเลยไปหาพี่ป้าดำเจ๊แปะตัวขาวตายนะไม่แต่เจอข้างเลยก้าดำ เห็นไหมนี่
เอาละครับนาทีระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วครับ เอาโทรศัพท์น้องออกมาด้วยอย่าเพิ่งนะ